สวัสดีครับอยู่กับช่องหลานปูดันครับติดตามงานครับบ่อ7 ไร่หลังจากหยุดไป2 อาทิตย์ครับอันนี้มาเปิดได้2 วันแล้วนะครับค่อยๆเปิดไปเรื่อยๆครับวันนี้ก็วิ่งอยู่3 คันนะครับไม่รู้ว่าจะอีก2 เดือนจะเสร็จไหมครับขุดไปเรื่อยๆครับวันละ100 กว่าเที่ยวครับ140 150อยู่กัน3 คนครับรถ4 คันรถดำ3 ไมคโคร1 รถไถ1ครับก็หยุดหลายวันครับไปอาจารย์เขาได้ซื้อดินไปบ้านจะพุทธก็วิ่งไปให้ไหม10 รถเลย 10 รถบ่ต้องคุยกับเจ้าของดินนะครับลงน้ำแข็งครับ โอ้ ครับถ้าเขาให้ออกไปผมก็ออกครับแล้วแต่ทางเขาจะบอกให้ออกไปหาใครครับครับเริ่มลึกครับชั้น2ชั้น3ได้แล้วมาเด็กก้าคันแรงเฮ้ยร็อกกี้คันแรงเริ่มเปิดหน้างานได้เข้าที่เข้าทางครับถ้าฝนหยุดสักเดือนครับแรงสักเดือนหนึ่งโอเคเลยครับงานน่าจะไวกว่านี้เมื่อกี้ก็มีตามมาขอซื้อดินครับ10 เที่ยวครับออกไม่ได้ครับเจ้าของที่ไม่ให้ออกครับเราต้องให้เจ้าของที่อนุมัติครับเราถึงจะออกไปได้มาครับร็อกกี้จอดคู่กันเลย
คันนี้ลั่นสุดแล้วนะครับในทีมงานขึ้นหนึ่งยาวๆครับอันนี้น่าจะได้4 เมตร4 เมตรกว่านี่ได้4 เมตรกว่าขุดอีก3 เมตรครับพอดีไอบอลนี้ก็ตั้งเป้าครับเสร็จเดือนกันยาครับก่อนเกี่ยวข้าวครับก็พอมีงานวิ่งครับไปเรื่อยๆครับพอได้ครับพอได้ครั้งงวดครับอันนี้ก็ช่วงท้ายๆครับใกล้เลิกงานนะครับวันนี้ก็จะเคลียร์บินครับเคลียร์ยอดเดือนที่แล้วครับจะเหลือเท่าไหร่ครับดูครับขึ้น2ครับขึ้น2สบายครับเป็นเฟืองรอบช้าครับ
ขุดอยู่นี่จะครบ2 เดือนนะครับอีก2 วันครับครบ2 เดือนครับงานไม่ได้ครับฝนตกครับฝนตกรวมๆแล้วเกือบ20 วันครับไม่ได้งานเลยแกจะขึ้น2ไหมครับจับแก2ขึ้น2เลยโอ้ไม่แรงเลยดึงสโลปครับดึงไว้คร่าวๆครับเขามาเก็บงานครับแมคโครก็ทำงานได้เรื่อยๆครับพูดได้ไม่ต้องหยุดครับแต่คนขับเมื่อยครับวันนี้น่าจะอยู่มาได้น่าจะ150ตอนนี้น่าจะประมาณ150 เที่ยวเคยขึ้น2ตลอดครับเคย
ขึ้นได้สบายครับ ทางไม่ชันมากครับชมบรรยากาศยามเย็นครับ ไปเรื่อยๆ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามช่องหลังปูดันครับ เดี๋ยวผมจะไปเคลียร์คิวให้เขานะครับ จะเคลียร์เที่ยวของเดือนที่แล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ